Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหากันในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแก่นปัญญาอมตะจากหนังสือเศรษฐีชี้ทางรวยแห่งบาบิโลนค่ะ ถึงจะเก่าแก่มากนะคะ แต่หลักคิดเรื่องการเงินในเล่มนี้คือยังเฉียบคมแล้วก็ใช้ได้จริงเสมอเลยค่ะ ใช่เลยครับ เป็นหนังสือคลาสสิกที่ไม่เคยล้าสมัยจริงจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ คือมันมาจากคำถามง่ายๆ ของคนธรรมดาอย่างบันเซอร์ช่างทำรถม้ากับคอบบี้นักดนตรีนะคะ คือพวกเขาก็ขยันทำงานนะคะ แต่เอ๊ะทำไมกระเป๋าสตางค์ยังแฟบอยู่เรื่อยๆ ขณะที่บางคนอย่างอาคัตกลับรวยเอามันไม่ใช่แค่เรื่องโชคแน่ๆใช่ไหมคะ ๆ ไม่ใช่เรื่องโชคแน่นอนครับผม หนังสือเล่มนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า ความมั่งคั่งเนี่ยมันเป็นผลมาจากการเข้าใจ แล้วก็การลงมือทำตามกฎเกณฑ์บางอย่าง ซึ่งอาคัตชายที่ร่ำรวยที่สุดในบาบิโลนนะครับเขาค้นพบแล้วก็ยึดถือปฏิบัติมาตลอด เขาไม่ได้เกิดมารวยนะครับ แต่เริ่มจากการแสวงหาความรู้ก่อนเลย อ๋อ การแสวงหาความรู้ที่เริ่มตอนที่อาคัตยังเป็นแค่คนจารึกแผ่นดินเหนียวธรรมดาคนหนึ่ง แต่มีแบบปรารถนาแรงกล้ามากๆ ที่จะรวยให้ได้ ถึงขั้นยอมทำงานทั้งคืนเลยนะคะเพื่อแลกกับเคล็ดลับจากอัลกามิชเศรษฐีเงินกู้ ใช่ครับตรงนี้น่าสนใจมาก แล้วเคล็ดลับข้อแรกที่อัลกามิชบอกอาคัตเนี่ยมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆเลยครับ ก็คือประโยคที่ว่าส่วนหนึ่งของรายได้ทั้งหมดที่เจ้าหามาได้ จงเก็บไว้เป็นของเจ้าเองครับอย่างน้อยที่สุด1 ใน 10ไม่ว่าเราจะหามาได้มากได้น้อยแค่ไหนก็ตามนะต้องจ่ายให้ตัวเองก่อนเสมอ อันนี้เป็นรากฐานสำคัญข้อแรกเลยครับ เก็บก่อนใช้1 ใน 10ฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยหลายคนก็บอกว่าโหแค่ค่าใช้จ่ายจำเป็นในชีวิตประจำวันมันก็แทบจะไม่พอแล้วจะแบ่งเก็บ1 ใน 10ได้ยังไงคะตรงนี้หนังสือมีคำแนะนำไหมคะ มีครับ มีทางออกให้ในที่เรียกว่า7วิธีแก้ปัญหากระเป๋าเงินแฟบนะครับ ข้อแรกเลยก็คือการเริ่มต้นเก็บ1 ใน 10อย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้เลยครับ start thy purse to fattening ส่วนข้อ2คือควบคุมรายจ่าย control thy expenditures อันนี้สำคัญมากเหมือนกัน คือการแยกแยะให้ได้ก่อนครับระหว่างความจำเป็นกับความอยากได้เฉยๆ แล้วก็ต้องรู้จักทำงบประมาณเพื่อให้แน่ใจว่ารายจ่ายทั้งหมดของเราเนี่ยมันจะไม่เกิน9 ส่วนใน 10ของรายได้นะครับ อือหือการแยกแยะความจำเป็นกับความอยากได้นี่แหละค่ะ คือกับดักที่หลายคนตกลงไปบ่อยๆเลย แล้ววิธีอื่นๆล่ะคะ มีอะไรอีกบ้าง ข้อต่อมาก็คือทำให้เงินออมมันงอกเงยขึ้นมาครับ คือไม่ใช่แค่เก็บอย่างเดียวนะครับ แต่ต้องรู้จักนำเงินไปลงทุนอย่างชาญฉลาด ให้เงินมันทำงานให้เรา เหมือนที่อาคัตลองให้ช่างทำโล่กู้ยืมไป แล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมา แล้วก็ยังมีเรื่องการเป็นเจ้าของบ้าน เพื่อลดภาระค่าเช่าในระยะยาวสร้างความมั่นคง และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ เพิ่มพูนความสามารถในการหารายได้ครับ ต้องพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถของตัวเองอยู่เสมอ โห ฟังดูเป็นระบบที่ครบวงจรมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่การออม ควบคุมรายจ่าย ลงทุน สร้างสินทรัพย์ ไปจนถึงพัฒนาตัวเองเพื่อเพิ่มรายได้ แล้วหลักการพวกนี้เขาได้มีการกลั่นออกมาเป็นกฎที่มันชัดเจนขึ้นอีกไหมคะ มีครับ มีการสรุปไว้เป็นกฎ 5 ข้อของทองคำที่โนมาเซอร์ลูกชายของอาคัตนะครับ เขาใช้เป็นแนวทางเลย สรุปง่ายๆเลยก็คือ ทองคำเนี่ยมันจะไหลไปหาคนที่รู้จักเก็บออมอย่างน้อย1/10แล้วก็รู้จักหาวิธีให้เงินนั้นทำงานสร้างผลตอบแทนให้เรา ข้อ3คือลงทุนตามคำแนะนำของผู้มีปัญญาหรือผู้เชี่ยวชาญ ข้อ4ปกป้องเงินต้นเสมอ ไม่ไปเสี่ยงเกินตัว หรือลงทุนในสิ่งที่เราไม่เข้าใจดีพอ และข้อสุดท้ายคือ ไม่โลภไม่หลงไปกับผลตอบแทนที่มันดูดีเกินจริง หรือพวกกลลวงต่างๆครับ ไอ้กฎข้อที่ว่าด้วยการปรึกษาผู้มีปัญญาเนี่ยผมว่าสำคัญมากเลยนะ โดยเฉพาะในยุคที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดแบบนี้ จริงด้วยค่ะ นอกจากหลักการแล้วนะคะ
ตัวอย่างเรื่องเล่าในหนังสือก็ช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลย อย่างเรื่องของดาบัสเซอร์พ่อค้าอูฐที่เคยตกเป็นทาสนะคะแต่สุดท้ายกลับมาสร้างเนื้อสร้างตัวได้แถมมีแผนการจ่ายหนี้ที่เป็นระบบมากๆอันนี้น่าทึ่งจริงๆค่ะใช่ครับ เรื่องของดาบัสเซอร์นี่สะท้อนพลังของความมุ่งมั่นมากๆเลยนะ ที่เขาบอกว่า where the determination is the way can be found แล้วก็สะท้อนเรื่องการมีแผนการเงินที่ชัดเจนด้วยครับ ที่เขาแบ่งรายได้เป็น 3 ส่วนชัดเจนเลย 1 ใน 10 เก็บออม 7 ส่วนใช้จ่าย แล้วอีก 2 ส่วนเอาไปชำระหนี้ เป็นตัวอย่างของการนำหลักควบคุมรายจ่ายกับการออมไปใช้จริง แบบมีวินัยมากๆครับ หรืออีกเรื่องของโรดานช่างทำหอกที่เขาได้รางวัลมา50 เหรียญทองแต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีจนต้องไปปรึกษามาทอนผู้ให้ยืมโยงทองคำบทเรียนจากเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากค่ะครับเรื่องของโรดานนี่มาทอนเขาสอนเรื่องความสำคัญของการให้กู้ยืมอย่างรอบคอบเลยต้องรู้จักประเมินความเสี่ยงความสามารถในการชำระคืนของผู้กู้ไม่ใช่แค่ดูผลตอบแทนสูงๆหรือตัดสินใจเพราะความสัมพันธ์ส่วนตัวการที่เขาใช้กล่องเก็บของแทนใจเป็นอุปมาอุปไมยเนี่ยก็ช่วยให้เข้าใจเรื่องหลักประกันและความเสี่ยงได้เห็นภาพชัดเจนดีครับมีอีกเรื่องที่ประทับใจเป็นการส่วนตัวค่ะคือเรื่องชารูนาดาพ่อค้าผู้มั่งคั่งที่สอนฮาดันกูลาหลานของเพื่อนที่ฮาดันกูลามองว่าการทำงานหนักๆเนี่ยเป็นเรื่องของทาสเท่านั้นชารูนาดาก็เลยเล่าประสบการณ์ตัวเองเลยที่เคยเป็นทาสมาก่อนแล้วค้นพบว่าการทำงานหนักอย่างมีเป้าหมายเนี่ยแหละคือเพื่อนที่ดีที่สุดที่นำเขาไปสู่อิสรภาพและความสำเร็จได้เรื่องนี้ตอกย้ำคุณค่าของการทำงานหนักอย่างมีเป้าหมายจริงๆครับไม่ใช่แค่ลงแรงไปวันๆนะแต่มันคือการสร้างคุณค่าสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเองแล้วมันก็จะดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาหาเราเองเหมือนคำพูดของเมกิโดสหายทาสของชารูนาดาที่บอกว่างานที่ทำอย่างดีแล้วย่อมส่งผลดีต่อผู้ที่ทำมันทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นซึ่งมันก็เชื่อมโยงกลับไปที่หลักการข้อสุดท้ายของ7วิธีแก้นั่นแหละครับคือการเพิ่มพูนความสามารถในการหารายได้ของเราเองฟังการเจาะลึกวันนี้แล้วยิ่งเห็นชัดเลยนะคะว่าหลักการจากเศรษฐีชี้ทางรวยแห่งบาบิโลนถึงจะมาจากยุคโบราณมากๆแต่แก่นของมันก็ยังเป็นสัจธรรมที่เอามาปรับใช้สร้างความมั่นคงทางการเงินได้จริงในยุคปัจจุบันเลยถ้าท่านผู้ฟังอยากจะดื่มด่ำกับเรื่องราวรายละเอียดที่มันสร้างแรงบันดาลใจได้มากกว่านี้นะคะการหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านฉบับเต็มก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะถือเป็นการสนับสนุนผู้เขียนแล้วก็สำนักพิมพ์ไปด้วยนะคะเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับการอ่านต้นฉบับเนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจบริบทเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆที่มันลึกซึ้งกว่าการฟังหรืออ่านสรุปนะครับแล้วก็อยากจะชวนให้ลองนำหลักการง่ายๆอย่างเก็บก่อนใช้อย่างน้อย10 หรือควบคุมรายจ่ายด้วยงบประมาณเนี่ยไปลองปฏิบัติจริงดูนะครับอาจจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตการเงินอย่างน่าประหลาดใจก็ได้เหมือนที่ศาสตราจารย์ชาวอังกฤษท่านหนึ่งได้พิสูจน์มาแล้วก็เขียนเล่าไว้ในจดหมายตอนท้ายของหนังสือเล่มนี้ด้วยครับแล้วท่านผู้ฟังล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับหลักการหรือเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้บ้างมีข้อไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจหรืออยากจะลองนำไปปรับใช้เป็นพิเศษไหมคะครับและสุดท้ายนี้ข้อคิดที่อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ก็คือบางทีความมั่งคั่งที่แท้จริงตามแนวคิดของชาวบาบิโลนโบราณเนี่ยอาจจะไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินในกระเป๋าเพียงอย่างเดียวนะครับแต่อาจจะหมายรวมถึงปัญญาในการจัดการการเงินการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีเกียรติและก็การสร้างคุณค่าให้แก่ตนเองและผู้อื่นด้วยเหมือนที่เรื่องราวต่างๆในหนังสือได้แสดงให้เราเห็นนะครับสำหรับวันนี้เวลาของการพูดคุยของเราก็หมดลงแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณหากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก